คลิปนี้ผมต้องขัดสนิมรถคันนี้ทั้งคันแล้วเนี่ยทำใจแป๊บคลิปวิดีโอนี้มันลื้อและลุยขัดสนิมประตูรถโบราณกันครับนี่คือคลิปวิดีโอคืนชีพรถโบราณ Honda S500 ผมไม่ใช่ช่างและนี่คือการทำงานกับรถโบราณครั้งแรกครับส่วนที่ยากและใช้เวลานานที่สุดของการทำรถโบราณคือการกำจัดสนิมให้ได้ทุกซอกทุกมุมเหลือเวลาอีกไม่ถึง1 เดือนจะถึงหน้าฝนผมต้องรีบจัดการสนิมให้หมดครับมาลุ้นกันครับว่าก่อนหน้าฝนปีนี้ผมจะทำเสร็จทันหรือเปล่าหวังว่าคลิปนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับเพื่อนๆนะครับสวัสดีครับเพื่อนๆอยู่กับบูมในช่อง T3B ครับและนี่ก็คือช่วง T3B DIY งานช่างที่อาจจะไม่ค่อยง่ายแต่ถ้าเราอยากจะทำเราก็ทำได้ครับและเพื่อนๆก็อยู่ในซีรีส์คลิปวิดีโอการคืนชีพรถโบราณ Honda S500 คันนี้ของผมอย่างที่เราเห็นตลอดทุกคลิปวิดีโอนะครับว่ารถคันนี้เนี่ยมีสนิมทั้งคันเลยแล้วก็มีส่วนที่ผุหนักๆแบบที่เราจะต้องซ่อมด้วยโปรเจกต์นี้ผมตั้งเป้าไว้จะทำ2 ปีนะแต่สิ่งแรกที่เราจะต้องจัดการเลยก็คือการจัดการสนิมบนตัวถังก่อนที่จะไปทำสิ่งอื่นๆครับเนื่องจากว่าตอนนี้เป็นต้นเดือนเมษายนนะอากาศยังร้อนแล้วก็ฝนยังไม่ตกพอเข้าเดือนพฤษภามิถุนาเนี่ยฝนมันจะเริ่มตกแล้วความชื้นมันจะสูงมากครับแล้วพอรถมันโดนความชื้นสนิมมันก็จะลุกลามต่อไปอีกครับหลังจากกำจัดสนิมเสร็จแล้วผมก็จะทำการพ่นสีอีพ็อกซี่เก็บไว้แบบนี้ครับส่วนการขัดการทำสีจริงๆเราน่าจะไปทำการขั้นตอนเกือบสุดท้ายเลยครับเพราะในซีรีส์นี้มันยังมีอะไรให้เราแบบซ่อมบำรุงกันอีกเยอะครับการขัดสนิมรถทั้งคันเนี่ยแน่นอนนะครับเราขัดทีเดียวไม่ไหวอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นเวลาทำงานเนี่ยผมจะแบ่งการทำงานเป็นชิ้นๆอย่างเวลาเรามองด้านข้างรถแบบนี้นะผมก็จะเห็นรถเนี่ยเป็น3ชิ้นนะครับชิ้นแรกนะครับก็คือแก้มท้ายตัวนี้เราเรียกว่า1ชิ้นนะประตูนะครับแบบนี้เราเรียกว่า1ชิ้นแล้วก็แก้มหน้าเราก็เรียกว่า1ชิ้นเดี๋ยววิดีโอนี้เราจะมาเริ่มจากการทำประตูกันก่อนนะครับซึ่งแน่นอนนะฮะประตูของผมก็สภาพเยินนะแต่ว่าอุปกรณ์ทุกอย่างในประตูเนี่ยมันยังใช้ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นกระจกหมุนมือแบบนี้หรือว่าการเปิดปิดนะครับแล้วก็การล็อกทุกอย่างก็คือเนี่ยใช้ได้ปกติเลยโอ้โหประตูนี่แบบปิดดีกว่ารถที่ใช้อยู่อีกแล้วเนี่ยโอ้โหเราก็มาเริ่มจากการขัดสนิมบนหน้าประตูกันเลยนะครับผมจะยังไม่ทำการถอดประตูออกมานะผมจะขัดบนตัวรถแบบนี้นะครับเพราะรู้สึกว่ามั่นคงแล้วก็ขัดง่ายกว่าตอนนี้ผมยังไม่ได้แกะมือจับออกมานะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะแกะบานประตูออกมาทำข้างนอกนะบานฝั่งนี้ยังมีแผงประตูในอยู่นะซึ่งจริงๆผมก็คงไม่ได้ใช้หรอกแต่ว่าเดี๋ยวจะแกะให้มันดีๆนิดนึงแล้วกันนะเผื่อว่าจะเอามาทำเป็นแบบถ้าเป็นรถสมัยนี้ใช่ไหมดึงตรงนี้นะดึงออกมานะมันอาจจะเป็นน็อตเป็นคลิปอะไรเลยใช่ไหมนี่ดูนี่เป็นลวดให้เพื่อนๆดูชัดๆนะครับเขาจะเป็นคลิปลวดแบบนี้นะเสร็จแล้วเราก็สามารถดึงตัวอุปกรณ์ออกมาได้เลยอันนี้นะเป็นอุปกรณ์แกะคอนโซลนะครับราคามันไม่แพงนะใครแกะรถบ่อยๆก็มีไว้นะ100 กว่าบาทเองถามว่าเอาไขควงงัดได้ไหมมันก็ง่ายได้แหละแต่ว่าถ้ามีตัวงัดแบบนี้มันก็เนี่ยขนาดช้ำๆแบบนี้ยังไม่เสียเลยนะตอนนี้จะให้ดูตอนนี้โอซุกะเขามีดอกไขควงตัวใหม่นะนี่เห็นไหมจะบอกว่าใช้ดีนะใครหาดอกไขควงอยู่ก็ลองไปซื้อมาใช้ดูโหเอ้ยออกง่ายเลยดิแผงประตูรถในยุคปัจจุบันมันจะเป็นพลาสติกหมดละแล้วก็ยุคก่อนหน้านั้นนะครับสักช่วงปี 80-90 นะมันจะเป็นแบบเขาเรียกเป็นอะไรกระดาษอัดไม้ MDF อะไรประมาณนี้นะซึ่งเป็นโลหะน่าจะเป็นเหล็กป่ะเป็นเหล็กแหละขึ้นสนิมจะทำง่ายมากไม่ต้องขึ้นเฟรมใหม่ สบายเลยกระจกมันยังดีอยู่เลยโหผมแค่ลองหยอดน้ำมันลงไปนิดหน่อยนะนี่หมุนลื่นเลยแต่ว่าพวกยางรองมันหายไปหมดละนี่ครับได้ประตูมาละไปทำงานกันต่ออย่าลืมครับว่าประตูรถมี2 บานเพราะฉะนั้นคือการทำงานคูณ2ผมต้องทำทุกอย่างซ้ำอีก1 รอบครับตอนนี้ผมต้องทำการแกะอุปกรณ์ทุกอย่างออกจากประตูให้หมดก่อนเพื่อทำการกำจัดสนิมให้ได้มากที่สุดและป้องกันกระจกแตกครับเคยเจอนะใส่น็อตเบอร์ 9บางคนอาจจะไม่ทราบนะครับว่าชุดประแจมันจะชอบมาเบอร์เล็กๆเป็นเลขคู่นะคือเบอร์8เบอร์10เบอร์12นะเห็นไหมลูกบล็อกส่วนใหญ่ก็เหมือนกันครับไอ้เบอร์9เนี่ยมัน
มันไม่มีพวกเซ็ตประแจลูกบล็อกที่เราซื้อทั่วไปอ่ะมันจะเป็นลูกบล็อกที่มันใช้กันประจำเนาะทีนี้บางเบอร์เนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ใส่มาเดี๋ยวต้องไปหาก่อน นี่ขนาดบ้านมีบล็อกหลายชุดนะกว่าจะเจอยังลำบากเลยแต่ก็เจอจนได้ครับสุดท้ายก็เอามาแกะได้นะครับน็อตเบอร์ 9สิ่งแรกที่ผมจะทำคือประคองกระจกแล้วแยกกระจกออกมาก่อนนะครับแล้วเอาไปแยกเก็บเลยนะมันจะได้ไม่แตกถ้าเป็นรถปัจจุบันมันจะเป็นแบบเขี้ยวล็อกใช่ไหมนี่สมัยก่อนเป็นเฟืองหมุนๆแบบนี้นะทุกอย่างในประตูไม่ว่าจะเป็นมือเปิดเฟืองประตูหรือแม้แต่รางประตูสายโยงนะครับเราสามารถเอาออกมาจากประตูตามช่องต่างๆได้โดยที่ไม่ต้องแกะบานประตูออกมานะครับคือดีมากเลยนะถ้าเป็นรถปัจจุบันมันจะเป็นพลาสติกใช่ป่ะตัวบูทตรงเนี้ยมันจะแตกหมดเลยนะนี่สมัยก่อนมันเป็นกิฟต์ว่ะตอนแรกนะครับผมคิดว่าผมจะไม่แกะฝาเขาออกนะเพราะว่าผมกลัวแบบเวลาเชื่อมไปอ่ะผมจะเชื่อมได้ไม่เรียบร้อยเหมือนของเดิมนะแต่ว่าจากที่ดูแล้วน่าจะยังไงก็ต้องแกะครับเพราะว่าข้างในอ่ะเขาพ่นฟินโค้ดมาเนาะแล้วก็สภาพแย่มากนะก็ต้องแกะออกมานั่นแหละก็มาเปิดฝาปากกระป๋องเหมือนเดิมฮะตัวบานประตูเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับฝากระโปรงครับก็คือมีรอยเชื่อมอยู่ด้านข้างนะแบบนี้นะแต่ว่าด้วยความที่เขามีการพับมุมมามันเลยทำให้การงัดอ่ะมันยากกว่านะเพื่อนๆครับการแกะประตูรถโบราณเนาะตอนแรกผมก็คิดว่ามันน่าจะเหมือนกับการแกะฝากระโปรงหน้าฝากระโปรงท้ายนะซึ่งจริงๆมันก็ควรจะเหมือนกันนะแต่ว่าผมมาเจอปัญหาก็คืออันนี้เป็นโครงประตูเดิมของรถเลยนะครับที่ติดมากับตัวรถส่วนด้านหน้าเนี่ยมันเป็นประตูที่อู่ที่เคยเอารถคันนี้ไปทำอ่ะเขาน่าจะเคาะขึ้นมาใหม่คิดว่าเป็นของใหม่แหละคือปกติเวลาเราแกะนะแกะพวกรอยเชื่อมพวกสปอตใช่ป่ะรอยมันจะอยู่ตามร่องพวกนี้ใช่ไหมซึ่งเราก็ต้องแกะจากด้านในครับซึ่งผมพยายามแกะจากด้านในแล้วนะจะสังเกตว่าฝั่งเนี้ยเห็นไหมผมคว้านด้านในนะครับพยายามเอารอยเชื่อมเอาสปอตออกแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือพอเหล็กข้างหน้ามันบางมากนะพอเราเจียไปถึงปุ๊บด้านหน้าทะลุเจียไปถึงปุ๊บด้านหน้าทะลุเป็นอย่างนี้เกือบทุกแผลเลยไหนๆมันจะต้องทะลุแล้วใช่ป่ะไม่คว้านด้านหลังให้มันเสียเวลาละเพราะยังไงมันก็ต้องทะลุมาข้างหน้าอยู่ดีผมก็เลยจัดการเปลี่ยนวิธีครับคว้านมาจากข้างหน้าซะเลยนี่แล้วรูไม่ต้องใหญ่ด้วยรูเล็กๆเนี่ยเหมือนเขาเชื่อมไฟฟ้าไว้เลยอ่ะมันเป็นรูเหมือนสปอตเลยนะแล้วก็รู้สึกว่าเขาเชื่อมจากด้านหน้าด้วยเพราะด้านหลังมันไม่มีแผลเลยอันนี้ไม่แน่ใจนะนี่แล้วผมก็งัดนี้เลยอ่ะทำงานรถตัวเองนะครับวิธีมันก็จะปรับตามหน้างานแบบนี้นะทุกคนแต่ถ้าถามว่าวิธีที่ถูกต้องอ่ะมันก็คงต้องแกะจากตัวโครงด้านในนั่นแหละนะแต่ว่าอันนี้นะครับเนื่องจากว่าอันนี้เรายังไงก็ต้องซ่อมอยู่แล้วเห็นไหมรอยผุเต็มไปหมดเลยผมก็เลยคิดว่าซ่อมจากชิ้นนี้ชิ้นเดียวดีกว่าชิ้นนู้นมันสวยๆอยู่แล้วก็จะได้ไม่ต้องมายุ่งกับมันเนี่ยครับสภาพข้างในนะดีแล้วล่ะที่แกะออกมาจะได้ไปจัดการกับสนิมส่วนเหล็กที่เป็นโครงเดิมของรถโอ้อันนี้ดูดีนะเนี่ยยังดูดีอยู่เลยอ่ะดีแล้วล่ะที่เมื่อกี้ไม่ไปแบบไปเจาะรูมันนะถ้าเพื่อนๆเห็นการขัดสนิมรอบนี้จะเห็นว่าผมใช้ลูกขัดไม่เหมือนกับที่ผ่านมารอบนี้ผมใช้ลูกขัดแบบถักเปียครับลูกขัดตัวนี้จะเปิดหน้าสนิมได้เร็วมากๆครับพอสนิมน้อยลงผมก็ใช้ลูกขัดสลายในการขัดต่อเพื่อเปิดหน้าให้ใสลูกขัดสลายจะใช้ในบริเวณที่ผิวเรียบนะครับตรงไหนที่ผิวไม่เรียบเนี่ยกลับไปใช้ลูกขัดทองเหลืองขัดเหมือนเดิมครับเพื่อนๆครับรูพวกนี้มันเป็นรูที่บางจนแบบเราแทบจะเชื่อมจริงๆถ้าเก่งๆก็คงเชื่อมกันได้นะแต่ว่าผมก็ไม่ได้มีฝีมือในการเชื่อมขนาดนั้นนะครับผมจะทำการซ่อมมันด้วยเหล็กเหลวครับอีพ็อกซี่ชนิดหนึ่งนี่แหละแต่เป็นอีพ็อกซี่ที่เขาผสมเนื้อเหล็กด้วยซึ่งการยึดเกาะกับเหล็กของเขาจะดีมากโดยวิธีการซ่อมผมจะเอาเหล็กเหลวนะครับทากระจายไปบนพื้นที่แบบนี้นะเอาแผ่นไฟเบอร์เมดครับแปะทับนี้เลยแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาเหล็กเหลวนะครับฉาบทับอีกทีหนึ่งเหล็กเหลวนี้เราต้องค่อยๆผสมนะเพราะว่าเขาจะแห้งเร็วมากนะปกติก็จะใช้เวลาประมาณแค่แบบ5 นาทีนะครับแห้งสนิทเลย
หลังจากที่เหล็กเหลวแห้งแล้วเนี่ยเราสามารถพลิกขึ้นมาแล้วก็ขัดแต่งตามที่เราต้องการได้เลยนะครับแค่นี้เห็นไหมเสร็จเรียบร้อยละผิวก็กลับไปเรียบเหมือนเดิมหลังจากเราขัดสนิมเท่าที่เราเอาออกได้แล้วก็ใช้น้ำยาแปรงสภาพสนิมทาให้ทั่วครับต่อไปก็จะเป็นการทำซ้ำเหมือนเดิมทุกขั้นตอนในส่วนอื่นๆนะครับตรงนี้เป็นด้านในของประตูซึ่งสุดท้ายจะโดนแผงประตูปิดอยู่ดีผมเลยคิดว่าไม่จำเป็นจะต้องลอกสีออกทั้งหมดครับแค่ขัดส่วนที่เป็นสนิมออกก็พอส่วนไหนที่รู้สึกว่าเป็นสีแตกร้าวผมจะขัดสีที่แตกร้าวออกทั้งหมดแล้วก็ทำการทาน้ำยาแปรงสภาพสนิมทับไปเลยครับตัวบานประตูชิ้นใหญ่นะครับเราก็เตรียมงานเสร็จละต่อไปเรามาดูที่ชิ้นเล็กกันบ้างนะครับพวกอุปกรณ์ต่างๆที่อยู่ข้างในมันจะมีพวกเฟืองแบบนี้นะซึ่งผมไม่ค่อยอยากจะแกะเขาออกมานะครับเพราะว่าเนี่ยอย่างมันมีสปริงอย่างเงี้ยกลัวแกะออกมาแล้วเดี๋ยวมันจะประกอบกับเข้าไปยากนะวิธีการนะครับเดี๋ยวผมจะทำความสะอาดประมาณนึงก่อนแล้วก็ใช้น้ำยากำจัดสนิมสูตรแช่นะครับเข้มข้นนะก็คือใส่กระมังแล้วแช่ทิ้งไว้แล้วค่อยๆมาดูชิ้นงานนะครับพอสนิมออกไปเราก็เอาแปรงทองเหลืองมาขัดได้ต่อเลยข้อดีมันก็จะสะดวกนะครับเข้าทุกซอกทุกมุมนะอะไรที่เราแกะออกมาเป็นชิ้นแบบนี้ได้เราก็จุ่มแช่ลงไปในกระมังเลยครับโดยอัตราส่วนผสมนะครับตัวนี้ที่ผมซื้อมานะเขาจะผสมอัตราส่วน1:20เขาบอกว่าถ้าสนิมนิดหน่อยเนี่ยใช้เวลาประมาณ 1-2 ชั่วโมงครับแล้วก็ถ้าสนิมหนามากนะครับประมาณ 2-4 ชั่วโมงแต่ยังไงก็ตามครับระหว่างที่เราทำงานนะก็ต้องมาคอยดูด้วยบางชิ้นมันอาจจะมีสนิมหนาสนิมบางไม่เท่ากันแยกชิ้นส่วนก่อนนะอะไรที่มันเป็นพลาสติกนะครับเราก็แยกออกหูจับพลาสติกยังอยู่เลยนี่นะจริงๆของเดิมมันก็ใช้ได้นะเดี๋ยวตัวนี้ผมน่าจะแค่เอาไปพ่นสีครับซ่อมนิดหน่อยในกระจกเนี่ยมันจะมียางอยู่2ตัวนะครับก็คืออันนี้นะครับมันจะเป็นยางตัวที่ติดกับตัวหนีบกระจกเนาะซึ่งของผมแบบแข็งเป๊กเลยเดี๋ยวต้องแกะออกก่อนนะสามารถซื้อยางธรรมดานะครับมาตัดได้เลยเนาะไม่ต้องตรงรุ่นก็ได้เพราะว่ามันเป็นตัวยางประกบเฉยๆกับอีกตัวหนึ่งนะครับมันจะเป็นเขาเรียกอุ้ยลุยมาแล้วนี่เป็นยางกำมะหยี่มันจะเป็นรางกระจกนะเดี๋ยวผมลองสั่งแบบทั่วไปมาใส่ดูก่อนไม่รู้จะใส่ได้หรือเปล่าแต่ถ้าเกิดใส่ไม่ได้ก็เดี๋ยวหาวิธี DIY ต่อไปนะน้ำยากำจัดสนิมแบบแช่จะไม่กำจัดสีแล้วก็ยางนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องมาสกัดยางออกก่อนตัวมือจับประตูจะเป็นพลาสติกหุ้มหนังมาเดี๋ยวผมแกะแล้วก็ไปจัดการทำสีครับพวกรางประตูเนี่ยจะมีจาระบีเคลือบมาค่อนข้างเหนียวเลยครับต้องจัดการล้างออกให้สะอาดทั้งหมดถ้าเราไม่ล้างออกจะลดประสิทธิภาพของน้ำยากำจัดสนิมไปเยอะเลยครับส่วนพวกจาระบีที่อยู่ในรางนะครับฉีดไม่ค่อยออกนะผมใช้นี่นะแผ่นทำความสะอาดไมโครเวฟนะที่ไว้เช็ดน้ำมันในไมโครเวฟอันนี้เวิร์กนะออกดีแต่เราจะพยายามเอาชิ้นของเรานะครับจมไปให้ได้มากที่สุดนะอันนี้ผมตวงแล้วนะแบ่งใส่ถ้วยไว้แล้วก็เอามาผสมได้เลยครับน้ำยาจะมีปฏิกิริยากับโลหะทันทีโดยจะขึ้นมาเป็นฟองแบบนี้ครับเคยดูคลิปฝรั่งนะครับเขาบอกว่าน้ำยาพวกนี้ให้ปิดฝาไว้ประสิทธิภาพจะดีกว่านะครับผมก็ปิดไว้อย่างนี้แล้วกันนะพวกชิ้นเล็กๆแบบนี้ไม่ยากนะครับเดี๋ยวเราขัดแล้วก็จัดการพ่นสีเอาครับส่วนพลาสติกชิ้นที่มีรอยแตกเดี๋ยวผมซ่อมด้วยอีพ็อกซี่2 ตันครับพอเราปั้นเป็นรูปทรงเรียบร้อยนะครับถ้าอยากให้แต่งผิวง่ายๆก็แนะนำให้เอาน้ำลูบๆผิวนิดหน่อยครับรอจนแห้งเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอามาขัดตกแต่งได้ด้วยกระดาษทรายครับตอนนี้ผิวจะแข็งเป็นพลาสติกเลยนะแล้วก็เป็นเนื้อเดียวกันด้วยสำหรับชิ้นส่วนที่เป็นพลาสติกภายในหรือว่าหนังใช้ตัวนี้เลยนะครับ Monkey Conservative เป็นสีสเปรย์สำหรับพ่นภายในโดยเฉพาะครับผมใช้มานานมากแล้วนะเนี่ยเราก็พ่นไปแค่นี้เองรอบแรกอย่าเพิ่งใจร้อนนะครับพ่นโปรยไปก่อนนะชิ้นส่วนที่ทำสีเสร็จเรียบร้อยผมจะแยกเก็บไว้ในถุงแบบนี้ครับเพราะว่าชิ้นส่วนพวกนี้น่าจะยังไม่ได้ใช้ครับเราต้องเก็บยาวๆจนกว่าจะประกอบรถเสร็จระหว่างที่เรารออุปกรณ์อื่นๆนะครับเดี๋ยวเรามาทำความสะอาดกระจกทีนี้วิธีทำความสะอาดกระจกนะผมจะใช้นี่ครับน้ำยาฉีดกระจกนะแล้วก็ใช้มีดโกนตะไบออกไปบางๆนี่ครับลูบออกไปแค่นี้เองนะห้ามกระจกแห้งเด็ดขาดนะไม่งั้นกระจกจะเป็นรอยนะพวกคราบยางบนกระจกพวกนี้มันจะติดค่อนข้างแน่นนะครับพอเราฉีดน้ำยาเช็ดกระจกไปใช้คัตเตอร์นะค่อยๆสไลด์อย่างงัดนะเพราะว่าเดี๋ยวกระจกแตกนะครับต้องค่อยๆทำเบาๆนะครับเห็นไหมกระจกกลับมาใสแล้วผ่านไปประมาณ3 ชั่วโมงครับเดี๋ยวเรามาเช็คของที่เราแช่ไว้ในน้ำยากำจัดสนิมดีกว่าดูดีเลยนะทุกคนโอ้บางชิ้นผมว่าใช้ได้แล้วเนี่ยอย่างชิ้นนี้ผมว่ามันโอเคเลยนะส่วนอันนี้นะครับของเดิมๆนะผมอยากจะทำสีโครเมียมน่าจะไม่ได้ทาน้ำยาแปรงสภาพสนิมไว้ครับแต่มีวิธีเก็บรักษาอีกอันหนึ่งนะก่อนที่จะไปทำสีโครเมียมตัวนี้เป็นของ Monkey ครับเรียกว่า EP Force ครับจะเป็นน้ำยาเคลือบชนิดหนึ่งซึ่งสามารถป้องกันการเกิดสนิมได้ในช่วงระยะเวลาหนึ่งครับ
พวกรางกระจกที่เป็นสนิมบางๆผมแช่ไว้ประมาณ3ชั่วโมงเหมือนกันสนิมมันก็ออกไปเกือบหมดแล้วล่ะมันจะเหลือนิดหน่อยครับซึ่งตรงนี้ผมรู้สึกว่าเดี๋ยวไปขัดต่ออีกหน่อยก็ได้นะแต่ถ้าเกิดมันเป็นพวกซอกผมก็จะแช่ต่อไปจนถึงเช้าเลยดีกว่าเพราะว่ารู้สึกว่าสนิมบางอันมันขัดไม่ได้นะครับแต่อันนี้ก็โอเคนะนี่อันนี้เห็นไหมสนิมยังไม่ออกเลยแต่มันแบนๆอย่างนี้เดี๋ยวเราไปขัดเองก็ได้นะส่วนพวกเนี้ยผมจะไม่ได้พ่นสีนะครับเดี๋ยวผมจะลงดำนะแต่ว่าตอนนี้น้ำยาลงดำของผมยังส่งมาไม่ถึงนะอีกประมาณ 5-6 วันถ้าทิ้งไว้มันก็จะเกิดสนิมอีกใช่ป่ะแล้วเราเอาพวกน้ำยาพวกแปรงสภาพสนิมเคลือบก็ไม่ได้นะเดี๋ยวลงดำมันไม่ติดผมก็จะใช้นี่นะครับ WD-40 เหตุผลที่ใช้น้ำยาลงดำไม่พ่นสีเนี่ยเพราะว่าเหล็กพวกนี้จะอยู่ในประตูครับแล้วก็จะมีการเคลือบจาระบีอีกชั้นหนึ่งด้วยการพ่นสีทับลงไปอาจจะทำให้บานพับหรือเฟืองติดผมอยากจะทำให้ชิ้นงานบางที่สุดครับตอนรื้อออกมาชิ้นส่วนที่หมุนเปิดประตูเนี่ยลูกบิดมันแตกอยู่ครับเดี๋ยวผมจะลองใช้เครื่องปริ้น 3D ในการปริ้นมาซ่อมดูแบบตัวนี้ก็เขียนไม่ยากครับเดี๋ยวผมลองเขียนแบบเองเลยปริ้นออกมารูปทรงกับขนาดไม่มีปัญหาครับอาจจะต้องขัดแต่งกันนิดหน่อยตัวมือเปิดตรงเนี้ยเขาตีหมุดบานไว้แบบนี้นะครับผมต้องทำการแบบสกัดหมุดออกมานะไม่มีทีท่ามันจะออกเลยตอกเยอะไปด้ามแตกเลย ทุกคนครับอันนี้ผมพลาดนะผมพยายามตอกหมุดอันนี้ออกมาแต่ว่าตอกแรงไปตัวด้ามจับของหักเลย ก็อันนี้ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวสั่งของอื่นมาใส่แทนแล้วกันนะเรามาดูผลงานน้ำยากำจัดสนิมกันดีกว่าอันนี้คือสรุปผมแช่ไว้1 คืนนะก็สนิมออกไปประมาณ 90% นะที่เหลือเดี๋ยวเอาแปรงขัดก็ได้อันนี้ถือว่าผมโอเคแล้วนะใช้ได้แล้วน้ำยากำจัดสนิมแบบแช่แนะนำให้แช่ 3-24 ชั่วโมงนะครับสูงสุดไม่ควรเกิน48ชั่วโมงอันนี้คือผ่านไปประมาณ12ชั่วโมงนะมันก็ไม่ได้ถึงกับขาวจั๊วครับแต่ว่าสนิมมันก็ออกไปเยอะพอสมควรใช้แป้งทองเหลืองขัดสนิมอีกนิดหน่อยครับงานออกมาก็ถือว่าใช้ได้ละชุดเฟืองกระจกเนี่ยผมจะรมดำเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมพ่นน้ำยา WD-40 เก็บไว้ก่อนตัวแผงประตูเดิมๆนะครับผมทำการลื้อหนังหุ้มประตูออกทั้งหมดนะครับแล้วก็เจอรอยผุด้วยการซ่อมแผงประตูผุแล้วก็การหุ้มแผงประตูใหม่เดี๋ยวผมจะทำคลิปวิดีโอแยกไว้แล้วกันนะครับในคลิปวิดีโอนี้จะเป็นแค่ขั้นตอนการกำจัดสนิมแล้วก็เคลือบทุกอย่างเก็บไว้ครับส่วนที่ผุผมยังไม่ตัดทิ้งนะครับแค่ทำการกำจัดสนิมออกเท่านั้นแผงประตูบานนี้เราจะต้องต่อเนื้อเพิ่มนะแต่ผมจะไม่ได้เชื่อมเนื่องจากว่ามันบางมากนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะแยกเป็นวิดีโอตอนฟื้นฟูภายในรถคันนี้พร้อมกับหุ้มอะไรเสร็จเรียบร้อยอีกคลิปหนึ่งนะครับตอนนี้อุปกรณ์ต่างๆนะครับเราก็จัดการกำจัดสนิมไว้เรียบร้อยแล้วรวมถึงแผงประตูนะครับเราก็แกะบานนอกบานในไว้เรียบร้อยแล้วเหมือนกันแล้วก็ตรงนี้คือแผลที่เราซ่อมด้วยเหล็กเหลวนะอันนี้ก็โอเคเรียบร้อยแล้วตัวแผงประตูเนี่ยผมจะพ่นด้านในก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปเชื่อมประกบกันผมยังไม่พ่นทั้งหมดเพราะว่าถ้าพ่นสีอีพ็อกซี่ก่อนเชื่อมเนี่ยจะทำให้งานเชื่อมยากครับก่อนเชื่อมต้องเช็คให้ดีนะครับแล้วก็เคาะให้ประตูเข้ากับตำแหน่งเดิมครับการเชื่อมผมใช้ตู้เชื่อมมิกนะครับลวดเชื่อมขนาด 0.8 ปรับไฟต่ำที่สุดครับโดยการเชื่อมเราจะไม่เชื่อมไล่ตามแนวนะครับเราต้องเชื่อมจากมุมตรงข้ามกันส่วนฝาประตูที่เราแกะไว้เป็นรูผมจะเชื่อมแต้มจากด้านหน้าเข้าไปเลยเชื่อมเสร็จก็ทำการขัดแต่งผิวประตูให้เรียบเนียนเหมือนเดิมครับระหว่างเชื่อมระวังเหล็กโก่งตัวนะครับเราต้องคอยเคาะประตูให้เข้ารูปเดิมด้วยทำการเคาะตะเข็บแล้วก็มุมต่างๆให้ใกล้เคียงของเดิมที่สุดก่อนไปทำสีครับแน่นอนนะครับสีสเปรย์ที่ผมใช้ก็จะเป็นสีสเปรย์อีพ็อกซี่ของมังกี้นะครับตัวนี้ 2K 2C นะครับมันเป็นสีสเปรย์เนาะเราก็ไม่ต้องมีปั๊มลมไม่ต้องมีกาพ่นสีไม่ต้องมาคำนวณไม่ต้องผสมสีวัตถุประสงค์ของผมในการพ่นสีอีพ็อกซี่เนี่ยเรายังไม่ได้จบงานด้วยสีอีพ็อกซี่นะครับเราต้องการพ่นเพื่อเก็บชิ้นงานเพราะฉะนั้นการพ่นเนี่ยผมจะพ่นแค่เคลือบชิ้นงานทั้งหมดเท่านั้นถ้าเพื่อนๆดูผมจะยังไม่ได้พ่นจนเปียกฉ่ำหรือสีเสมอกันนะครับอาจจะมีสีบางจุดที่ไม่เท่ากันบ้างเพื่อนๆจะเห็นว่าการพ่นสีอีพ็อกซี่ของผมในวันนี้ไม่ได้พ่นหนาเหมือนตอนพ่นฝากระโปรงนะตอนพ่นฝากระโปรงผมรู้สึกว่าผมพ่นอีพ็อกซี่หนาไปสักหน่อยนะซึ่งผมก็ลืมไปนะว่าจริงๆแล้วมันไม่เหมือนแชสซีครับที่เราจะจบงานด้วยสีอีพ็อกซี่พวกฝากระโปรงประตูหรือว่าแผงประตูภายในพวกนี้เราต้องการพ่นอีพ็อกซี่เพื่อป้องกันการเกิดสนิมเท่านั้นเพราะฉะนั้นสีอีพ็อกซี่เราไม่จำเป็นต้องพ่นจนวาวฉ่ำหรือพ่นหนาก็ได้เพื่อนๆจะเห็นว่าเนี่ยครับผมพ่นไว้แบบนี้นะเห็นปะสำหรับรางกระจกที่เราแกะตัวยางออกไปนะครับยางตัวนี้มันจะต้องเป็นยางแบบกำมะหยี่นะเป็นยางขอบกระจกแบบนี้นะครับซึ่งผมลองซื้อยางกระจกทั่วไปมานะแล้วก็ลองใส่ดูนะปรากฏว่าไม่มีปัญหาครับก็คือ
ใช้ยางกระจกทั่วไปใส่ล่องลงไปได้เลยนะแต่ว่าขั้นตอนตรงเนี้ยเดี๋ยวรายละเอียดนะครับเราจะไปดูกันตอนการประกอบกระจกซึ่งน่าจะเป็นคลิปวิดีโอท้ายๆเลยอันนี้เป็นอุปกรณ์ที่ผมเอามาลองดูนะอะไหล่รถโบราณหลายคนจะกังวลนะครับเพราะว่าอะไหล่มันหายากนะแต่ถ้าเกิดเราไม่ได้ซีเรียสนะครับดัดแปลงเอาหรือว่าหาของที่ใกล้เคียงมาใส่เนี่ยถ้ามันใช้งานได้ก็คือใช้ได้ผมไม่ได้ซีเรียสถึงขนาดจะต้องแบบทำให้แบบเป็นของเดิม 100% หรือตรงรุ่นเป๊ะๆเพราะฉะนั้นงานของผมอาจจะไม่ค่อยมีการล้ออะไหล่นะแล้วยางอย่างเงี้ยหาซื้อจากไหนคือจะบอกว่ากดเอาในช้อปปี้ครับราคาเส้นหนึ่งไม่กี่10 บาทนะรถมัน60 ปีแล้วนะไม่มีทางมีอะไรตรงรุ่นอยู่แล้วพอใส่ล่องไปเนี่ยมันก็ใช้งานได้เหมือนกันครับแล้วอย่างพวกอุปกรณ์นะครับที่เป็นพวกเฟืองกระจกรางยกกระจกอะไรพวกนี้นะเดี๋ยวทำสีเก็บงานเสร็จเรียบร้อยนะต้องเก็บให้ดีนะเพราะว่าเราไม่ใช่ช่างมืออาชีพนะครับรับรองลืมแน่ๆผมก็จะแยกเก็บเป็นชุดแบบซ้ายขวาเลยส่วนการติดตั้งผมไม่ค่อยกลัวนะเพราะว่าผมมีคู่มือรายละเอียดการติดตั้งจากทางญี่ปุ่นส่งมาให้แล้วอย่างที่บอกทุกคนไปนะครับว่าตอนนี้ผมต้องเอางานทุกชิ้นบนตัวรถเนี่ยมาทำการขัดสนิมแล้วก็พ่นเคลือบอีพ็อกซี่หรือสารต่างๆนะครับเพื่อป้องกันการเกิดสนิมก่อนหน้าฝนเนาะขั้นตอนในการจะทำสีประตูยังมีขั้นตอนอื่นอีกนะครับไม่ว่าจะเป็นการขัดการโป๊ะการทำสีรองพื้นการพ่นสีจริงการพ่นสีแลกเกอร์และยังมีเรื่องรายละเอียดอื่นๆที่เราจะต้องเก็บงานกันไม่ว่าจะเป็นแผงประตูภายในการหุ้มประตูการใส่กระจกหรือการหาอะไหล่เฟืองต่างๆที่มันเสียหายไปจริงๆตั้งใจว่าจะทำคลิปวิดีโอแบบไม่ยาวมากนะสัก10 ถึง 12 นาทีนะแต่ทุกคลิปรายละเอียดมันเยอะจริงๆนะครับบางคลิปอาจจะยาวไปถึง20 กว่านาทีก็ขอบคุณที่อดทนติดตามชมกันนะครับและขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามชมนะอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมพาผมไปยอด1 ล้าน Subscribe อย่าลืมติดตามใน TikTok Line Official Facebook Fanpage แล้วก็ Lemon 8ด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนครับบ๊ายบาย